จักว่าข่อยสิเฮ็ดจั่งใดกับเจ้าของดีเลิกงานมาตั้งแต่ตี 4จนปานนี้แล้วสิ8 9โมงแล้วข่อยบ่ทันได้อยากนอนอยู่แหมนอนดินไปดินมาจักสิเฮ็ดจั่งใดข้อยเลยว่าเดี๋ยวข่อยลงไปหาย่างเล่นข้างล่างดีกว่าหรือว่ามันเป็นอาการของผู้เฒ่าก็บ่รู้แต่ว่าข่อยก็บ่ทันได้เฒ่าปานใดเดะล่ะบ่ได้ฮอดหลัก4หลัก5อยู่ย่างลงมาข้อยก็บ่ได้ย่างไปไสไกลดอกช่วงเวลานี้แดดร้อนคักข้อยก็เลยแวะร้านขนมนี่ล่ะว่าสิหาซื้อนมซื้อขนมติดมือขึ้นไปนั่งกินเล่นพอมันได้ง่วงนอนบ่แม่นหยังเดะคันข่อยกินยานอนหลับข่อยย้านร่างกายของมันติดยานอนหลับแหมข้อยก็เลยพยายามฝืนเจ้าของนี่ล่ะก็นั่งเล่นไปส่วนมันสิอยากนอนก็สิบ่แม่นประมาณเที่ยงบัดนี้พี่น้องเป็นแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยสิแก้จั่งใดดีข้อยก็เลยต้องรอเวลาแบบนี้ล่ะบัดนี้ยามมื้อแลงมาบัดนี้ก่อนสิไปเฮ็ดงานข้อยง่วงนอนแต่ก่อนนี่ข้อยเป็นคนที่นอนหลับง่ายคือหยังนี่เด้ถ้าข้อยล้มหัวลงนี่คือข้อยหลับเลยทุกมื้อนี้จักว่าเป็นจั่งใดข้อยพยายามแล้วพยายามอีกเฮ็ดจั่งใดหรอกหาทุกวิธีทางเบิ่งหนังฟังเพลงแล้วก็แล้วข้อยก็บ่หลับบ่นอนสรุปข้อยเฒ่านั่นล่ะพี่น้อง